วันนี้วันที่3นะคะเวลา7 โมงมาซุ่มดูหมอกอีกแล้ววันนี้หมอกจัดกว่าเมื่อวานมากเลยขาวเลยค่ะเมื่อคืนตอนเย็นสังเกตเห็นกลุ่มเมฆเนาะเยอะมากก็เลยเดาว่าวันนี้หมอกน่าจะลงจัดปรากฏว่าลงจัดจริงๆด้วยถ้าเห็นบนเขาน่าจะอลังการอันนี้มาดูใต้หมอกรีสอร์ทเกือบมองไม่เห็นนะขาวเลยหมอกเยอะมากนี่แค่ส่วนเดียวนะดูจากสะพานส่วนเดียวเองฝั่งข้างหลังก็มีหมอกบนยอดเขาตอนนี้หมอกปกคลุมหมดเลยถ้าวันนี้ขึ้นเขาสวยสุดๆเพราะว่าเมฆฝนหมดแล้วเช้านี้ไม่เห็นเมฆฝนนะเห็นแต่หมอกมีความเป็นไปได้ว่าถ้าดูหมอกสวยใครสนใจมาดูหมอกทั้งปีนะมาดูได้นะเบตงอายุเองนะคะมาพักได้เลยที่อะไรนะทะเลหมอกรีสอร์ทนะนี่อยู่บนเขาไม่ไกลทะเลหมอกมีหมอกให้ดูด้วยตื่นเช้ามาก็เจอไว้คราวหน้าเรามาเที่ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงเนาะวันนี้บ๊ายบาย